ำนานวันตรุษจีนในสมัยโบราณมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายและน่ากลัวตัวหนึ่งชาวบ้านเรียกมันว่าเนียนมันจะออกอาละวาดกินคนเป็นประจำเทพเจ้าจึงลงโทษมันโดยอนุญาตให้มันขึ้นมาจากท้องทะเลเพียง1ครั้งใน365วันหรือปีละครั้งนั่นเองโดยมันจะออกมาหลังจากวันเปลี่ยนฤดูหนาวเป็นฤดูใบไม้ผลิโดยเนียนมักจะจับสัตว์เลี้ยงและเด็กๆกินเป็นอาหารและผู้ใหญ่ที่หนีมันไม่ทันก็จะเป็นเหยื่อของมันด้วยชาวบ้านต่างกลัวกันมากเมื่อถึงตอนค่ำของวันที่30เดือน12เขาก็จะเตรียมกับข้าวและอาหารไว้จำนวนหนึ่งส่วนใหญ่จะหนีขึ้นภูเขาแต่ก็มีบางส่วนที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านล็อกประตูแน่นหนาปิดไฟเงียบไม่ออกจากบ้านไม่หลับไม่นอนทั้งคืนคอยระวังตัวจากตัวเนียนพวกเขาจะรอจนรุ่งเช้าเมื่อเปลี่ยนเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งเมื่อเนียนกลับไปแล้วทุกครัวเรือนก็จะเปิดประตูออกมาแสดงความยินดีต่อกันที่โชคดีไม่ได้ถูกเนียนทำร้ายและคนที่หนีอยู่บนภูเขาจึงจะกลับเข้าหมู่บ้านจนกระทั่งในปีหนึ่งได้มีขอทานเท่าผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้านไว้หนวดเคราขาวแต่ใบหน้าสดใสมีเลือดฝาดตาเป็นประกายเข้ามาในหมู่บ้านและเดินขออาหารจากผู้คนแต่ชาวบ้านกำลังวุ่นกับการเก็บของหนีอสูรร้ายอยู่ไม่มีใครสนใจเขาจนขอทานเท่าเดินไปถึงบ้านหญิงชราคนหนึ่งด้วยความสงสารหญิงชราได้ให้กินข้าวและบอกให้ขอทานเท่ารีบออกจากหมู่บ้านแต่ขอทานเท่าเดินทางไม่ไหวหญิงชราจึงบอกให้ขอทานเท่าซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของตนกล่าวเสร็จหญิงชราก็หยิบเสบียงอาหารเดินทางขึ้นเขาไปกับคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจึงเหลือเพียงขอทานเท่าคนเดียวตกกลางคืนปีศาจเนียนก็มาเยือนตามปกติของวันสิ้นปีมันพบว่าบ้านส่วนใหญ่เงียบเชียบราวกับบ้านร้างแต่มีบ้านอยู่หลังหนึ่งมีกระดาษแดงแปะอยู่เหนือประตูแถมในบ้านยังมีแสงเทียนสว่างไสวพอเห็นดังนั้นมันก็ตกใจกลัวจนตัวสั่นแล้วมันก็คลั่งพยายามจะวิ่งเข้าชนประตูบ้านทันใดนั้นเองก็มีเสียงประทัดดังสนั่นพร้อมด้วยประกายแสบตาไปหมดทำเอาเจ้าปีศาจทุรามลั่นด้วยความหวาดกลัวและเพ่นหนีออกจากหมู่บ้านไปโดยไม่หวนกลับคืนมาอีกเลยขอทานได้แต่ยืนมองหัวเราะชอบใจอยู่เบื้องหลังตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็รู้ว่าเจ้าปีศาจเนียนนั้นกลัวสีแดงแสงไฟและเสียงดังพอถึงวันสิ้นปีแต่ละบ้านก็จะประดับบานประตูด้วยกระดาษสีแดงโคมไฟสีแดงและจุดประทัดกันสนั่นวันไหวเกลียวกราวเพื่อขับไล่ปีศาจเนียนนั่นเองเมื่อพ้นคืนสิ้นปีใหม่อย่างปลอดภัยชาวบ้านก็จะออกมาฉลองปีใหม่กันอย่างคึกคักแสดงความยินดีต่อกันและไปเยี่ยมเยียนญาติสนิทมิตรสหายจนกลายเป็นประเพณีสืบมาจนถึงทุกวันนี้天与海难相爱，你同我相望于城外，你也无法心思里满爱意云开。他如云挥散，情已断，不怕将恨情心急又坏，情愫深浓，此生的情感再难被消融。会觉我的那句话无异于推我入海，但你回眸的一瞬温柔，你拥我入怀。当山河破碎，大风飘絮，我陪你；半生漂泊，风声未言，我伴你。每分宿命，不是我们云隔天涯，跨越海角去寻你。冲浪走完重山，我陪你跨越万般艰难险阻，我伴你。
哪怕冷落清秋一别千里之外，相信真爱终将回到来。即使风雨来花难拆，我把你葬我心底深宅，没什么能把真爱打败。你回绝我的那句话，无意欲推我入海，但你回眸的一瞬温柔拥我入怀。但山河不算大方，飘絮我陪你，半生漂泊风声未言我伴你，每分宿命或许我们远隔天涯，跨越海角去寻你，驾千重浪走万重山我陪你，跨越万般艰难现实我伴你，哪怕冷若清秋离别千里之外，相信真爱终将会到来。重生我陪你，跨越万般艰难现实我伴你，哪怕冷落清秋离别千里之外，相信真爱终将会